คิมไทยบิดกลับมาอีกครั้งนะครับกับช่วง3นาทีกับไทยบิดครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับจะทำยังไงให้ยางของเราเนี่ยอายุการใช้งานเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ใช้ยางได้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับปัจจัยหนึ่งเลยที่สำคัญมากที่สุดนะครับก็คือเรื่องของลมยางเนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ยางได้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับแล้วก็ยืดอายุการใช้งานได้มากที่สุดนะครับไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเติมลมปกตินะครับหรือลมไนโตรเจนเพื่อนๆก็ควรที่จะเช็คลมยางเนี่ยทุกๆเดือนนะครับเดือนละครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นความแตกต่างว่าลมไนโตรเจนซึมออกน้อยกว่าเพราะว่ามันเป็นก๊าซเฉื่อยไนโตรเจนอาจจะลดมาแค่แบบปอนด์2 ปอนด์อะไรเงี้ยแต่ว่าลมธรรมดาอาจจะลดมา3 ปอนด์มันมีความแตกต่างกันแต่ว่าแตกต่างกันไม่มากครับทำไมลมยางเนี่ยมันส่งผลยังไงกับอายุการใช้งานของยางนะครับอย่างแรกเลยนะครับการเติมลมยางที่เหมาะสมเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราใช้น้ำหนักรถเท่าไหร่ครับรถแต่ละคันเนี่ยน้ำหนักจะไม่เท่ากันแปลว่าการเติมลมยางเนี่ยที่เหมาะสมกับน้ำหนักรถก็มักจะไม่เท่ากันครับไม่ว่าจะเป็นล้อหน้าหรือล้อหลังเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปเพื่อนๆเนี่ยสามารถสังเกตได้อยู่จุดเดียวเลยครับที่รถทุกคันเนี่ยออกมาต้องมีก็คือสติ๊กเกอร์บริเวณข้างประตูคนขับรถนะครับก็จะมีบอกเลยว่าล้อหน้าควรเติมกี่ปอนด์ล้อหลังควรเติมกี่ปอนด์เพราะว่าค่านั้นเนี่ยจะเป็นค่าที่ทำให้การใช้งานของยางเนี่ยได้เต็มสมรรถนะมากที่สุดครับผมการเติมลมครับเราเติมลมได้เหมาะสมกับน้ำหนักของรถเราเนี่ยหน้ายางก็จะแนบกับพื้นสนิทได้เต็มหน้าครับมันจะแตกต่างกันนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเติมลมสูงเนี่ยมันก็จะโก่งการสึกก็จะสึกบริเวณตรงกลางบริเวณเดียวแต่ถ้าเติมลมน้อยเกินไปมันก็จะแบะครับมันก็จะสึกบริเวณไหล่อย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยเติมได้พอดีมันจะสึกเต็มทั้งหน้าการที่สึกเต็มทั้งหน้านั่นหมายถึงว่าการรับน้ำหนักเนี่ยมันถูกกระจายไปในทุกๆส่วนครับทุกๆส่วนเนี่ยมันช่วยกันพอมันช่วยกันเนี่ยมันก็ทำให้หน้ายางบริเวณนั้นเนี่ยมันทำหน้าที่น้อยลงครับเหมือนแบ่งเบาภาระกันครับก็ทำให้ยางเนี่ยมันสึกช้าส่งผลทำให้อายุการใช้งานของยางเนี่ยเพิ่มมากขึ้นครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือรอบเปลี่ยนของเพื่อนๆเนี่ยก็จะนานขึ้นอีกส่วนหนึ่งของเรื่องลมยางนะครับคือเรื่องของอุณหภูมิครับถ้าเราเติมลมยางน้อยเนี่ยเวลาเราใช้งานยางลดไปเรื่อยๆเนี่ยอุณหภูมิของยางจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับยางเนี่ยยิ่งโดนความร้อนมากเท่าไหร่การขัดสีของมันเนี่ยการสึกของมันเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเท่านั้นครับการสึกมันก็จะเร็วขึ้นครับพอการสึกเร็วขึ้นอายุการใช้งานก็น้อยลงที่สำคัญเลยผมว่าเพื่อนๆเนี่ยเติมลมยางที่เหมาะสมกับตัวน้ำหนักรถเนี่ยมันก็จะทำให้อุณหภูมิของยางอยู่ในมาตรฐานที่ดีทำให้การสึกเนี่ยมันสึกได้โอเคครับว่าถ้าเพื่อนๆกังวลว่าอย่างนั้นเราเติมลมเยอะๆเลยจะได้สึกช้าไม่ใช่นะครับการเติมลมเยอะๆเลยเนี่ยมันก็จะสึกตรงกลางอย่างเดียวเลยถ้าเราเติมลมเยอะเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของมาตรฐานในการขับขี่มันก็จะดรอปลงไปเวลาเราเติมลมยางเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเช็คดูหน่อยว่าแก้มยางด้านในด้านนอกเราสมบูรณ์อยู่ไหมมีการบวมไหมหรือว่ามีการโดนบาดเบียดแตกอะไรหรือเปล่าถ้าเราไม่แน่ใจเราไปที่ร้านเลยเช็คเลยว่ามันลึกถึงโครงยางไหมเราควรเปลี่ยนไหมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเยอะเพราะว่าเวลายางแตกมันมีโอกาสทำให้เราเสียหลักได้ง่ายนะครับวันนี้คิมก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ